มเองไหมขนมเปล่าติ๊งติ๊งก่อนติ๊ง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 ขนมไหมฮะขนมไหมกินเปล่ากินติ๊ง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 ขอมือก่อนข้างนี้ขอมือนั่งลงขอมือข้างนี้ด้วยนั่งลงคอยก่อนคอยลงคอยอย่างนั้นแหละถึงเวลาค่อยกินนอนลงเฉยๆดินอนลงเฉยๆนอนบอกแม่นอนนอนลงนับก่อนคอยก่อนให้รางวัลคอยก่อนนับก่อน1 2 3 4ทำหน้าตาน่าสงสารนะกินหรือยัง4หรือยังเมื่อกี้5กิน